สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Before the Apple Lover ช่องสำหรับผู้ที่ชื่นชอบผลิตภัณฑ์ของ Apple นะครับ สำหรับหัวข้อ Treasure Hunt หัวข้อนี้นะครับ ความท้าทายของหัวข้อนี้ก็คือ เขาจะให้เรามองหารูปแบบที่ซ้ำกันนะครับที่เป็นแพทเทิร์น แล้วก็ให้เราทำการสร้างฟังก์ชันของเราเองนะครับ เราก็เดินทางมาถึงความท้าทายสุดท้ายสำหรับหัวข้อฟังก์ชันแล้วนะครับจากตัวอย่างโค้ดนะครับเขาจะให้ตัวอย่างฟังก์ชันที่ชื่อว่า move then toggle ขึ้นมานะครับการทำงานของฟังก์ชันนี้ก็คือให้เราทำการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า2ช่องจากนั้นให้เราทำการสลับสวิตช์นะครับหากเรามาดูในโลกปริศนานี้นะครับเราก็มีวิธีในการแก้ปัญหาได้หลายวิธีนะครับจากตัวอย่างฟังก์ชันที่เขาให้มา move then toggle นะครับเราก็จะพบว่าเส้นทางด้านหน้าของไบค์กับด้านหลังของไบค์เนี่ยเราสามารถใช้ฟังก์ชัน move then toggle ที่เขาให้มาได้เลยนะครับแต่ทางด้านซ้ายและทางด้านขวาของไบค์เนี่ยจะต่างออกไปนะครับถึงแม้ว่าเราจะทำการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า2ช่องแล้วก็สลับสวิตช์นะครับเคลื่อนที่ไปข้างหน้า2ช่องแล้วก็สลับสวิตช์เหมือนกันนะครับแต่ด้านหน้าเนี่ยเราจะทำการจะมีสวิตช์แค่1ตัวนะครับหน้าและหลังส่วนซ้ายขวาเนี่ยจะมีสวิตช์2ตัวนะครับดังนั้นการเขียนฟังก์ชันมาแก้ปัญหาเนี่ยเราสามารถทำได้หลายวิธีนะครับถ้าเราไม่อยากเขียนฟังก์ชันหลายฟังก์ชันเราก็สามารถเขียนแค่ฟังก์ชัน move then toggle นะครับอย่างเดียวเพื่อแก้ปัญหาด้านหน้าและด้านหลังนะครับส่วนด้านซ้ายและด้านขวาก็เรียกใช้ฟังก์ชัน2ครั้งนะครับคล้ายๆกับหัวข้อก่อนหน้านี้นะครับหรือเราอาจจะแยกเป็น2ฟังก์ชันก็ได้นะครับฟังก์ชันแรกทำการเปิดสวิตช์แค่ตัวเดียวนะครับในด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังส่วนด้านซ้ายและด้านขวาเนี่ยก็สร้างฟังก์ชันที่ทำการเปิด2สวิตช์อย่างนี้ก็ได้นะครับเราลองมาดูวิธีการเขียนโค้ดกันนะครับสำหรับตัวอย่างนี้นะครับเราจะเลือกใช้ฟังก์ชัน move then toggle อย่างเดียวนะครับนั่นหมายความว่าทั้งด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวาเราจะใช้ฟังก์ชัน move then toggle เหมือนกันนะครับเรามาดูว่าเราจะสามารถเขียนโปรแกรมยังไงได้บ้างนะครับจากบรรทัดแรกนะครับเวลาที่เราทำการเขียนโค้ดเขียนฟังก์ชันแล้วเราต้องการเพิ่มคำอธิบายเข้าไปว่าฟังก์ชันนี้ทำงานเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับเราสามารถที่จะใส่คอมเมนต์เข้าไปได้นะครับวิธีการใส่คอมเมนต์ก็คือให้เราใส่ slash 2 ครั้งอย่างนี้นะครับ double slash จากนั้นตามด้วยข้อความจะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษหรือภาษาอะไรก็ได้นะครับที่ใช้สำหรับการอธิบายฟังก์ชันนะครับตัวคอมไพเลอร์จะไม่ทำการอ่านบรรทัดที่เป็นคอมเมนต์นี้นะครับเรามาลองสร้างฟังก์ชัน move then toggle เหมือนในตัวอย่างดูนะครับคราวนี้เราก็สร้างฟังก์ชันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับถัดไปเราจะมาสร้างฟังก์ชันกับหลังหันกันนะครับโดยการใช้การเลี้ยวซ้าย2 ครั้งนะครับถั
ดไปเมื่อทำการสลับสวิตช์เสร็จแล้วนะครับเราจะมาเขียนฟังก์ชันในการเดินกลับมาที่จุดเริ่มต้นเหมือนเดิมนะครับเราจะตั้งชื่อฟังก์ชันว่าฟังก์ชัน move to นะครับโดยในฟังก์ชันนี้นะครับเราจะใช้คำสั่ง move forward 2 ครั้งนะครับคำสั่งนี้เราจะใช้เมื่อเราทำการเคลื่อนที่มาข้างหน้านะครับแล้วก็กลับไปจุดเดิมและเคลื่อนที่ไปข้างหลังและกลับมาที่จุดเดิมนะครับถัดไปนะครับเมื่อเราทำการเคลื่อนที่ไปทางซ้ายหรือทางขวานะครับแล้วก็ทำการสลับสวิตช์เราจะใช้ฟังก์ชันเดียวกันก็คือฟังก์ชัน move then toggle นะครับแต่เมื่อทำการสลับสวิตช์เสร็จแล้วนะครับเราจะให้ไบต์กลับมาที่จุดเริ่มต้นเหมือนเดิมเราจะใช้ฟังก์ชันอีกตัวหนึ่งนะครับเราจะสร้างฟังก์ชันเคลื่อนที่ไปข้างหน้า4 ช่องขึ้นมานะครับโดยเราจะตั้งชื่อฟังก์ชันว่า move for นะครับโดยเราจะใช้คำสั่ง move forward 4 ครั้งด้วยกันนะครับจากนั้นเราก็มาเริ่มเขียนโค้ดกันนะครับเราจะสั่งให้ไบต์เคลื่อนที่ไปข้างหน้าแล้วก็สลับสวิตช์โดยใช้ฟังก์ชัน move then toggle นะครับเมื่อไบต์สลับสวิตช์เสร็จแล้วนะครับเราก็จะให้ไบต์กลับหลังหันโดยใช้ฟังก์ชัน turn around เมื่อกลับหลังหันเสร็จแล้วเราก็จะให้ไบต์เดินไปข้างหน้า2 ช่องโดยใช้ฟังก์ชัน move to จากนั้นเราจะให้ไบต์ทำการสลับสวิตช์ที่อยู่ด้านหลังนะครับโดยใช้ฟังก์ชัน move then toggle เมื่อทำการสลับสวิตช์เสร็จแล้วเราก็จะให้ไบต์กลับหลังหันโดยใช้ฟังก์ชัน turn around จากนั้นเราจะให้ไบต์กลับมาที่จุดเริ่มต้นโดยใช้ฟังก์ชัน move to หลังจากนั้นเราจะให้ไบต์ทำการสลับสวิตช์แถวที่มีสวิตช์อยู่2 ตัวโดยให้ไบต์ทำการเลี้ยวขวาก่อนนะครับโดยใช้ฟังก์ชัน turn right จากนั้นให้ไบต์ทำการสลับสวิตช์ตัวที่1โดยเรียกใช้ฟังก์ชัน move then toggle จากนั้นให้ไบต์ทำการสลับสวิตช์ตัวที่2โดยการเรียกใช้ฟังก์ชัน move then toggle อีกครั้งหนึ่งเมื่อไบต์มาอยู่ที่ตำแหน่งสุดท้ายนะครับเราจะให้ไบต์กลับมาอยู่ที่จุดเริ่มต้นเหมือนเดิมเราจะสั่งให้ไบต์ทำการกลับหลังหันโดยใช้ฟังก์ชัน turn around ก่อนจากนั้นเราจะให้ไบต์เคลื่อนที่4 ช่องกลับมาที่จุดเริ่มต้นเหมือนเดิมโดยใช้ฟังก์ชัน move for จากนั้นเราจะให้ไบต์ทำการสลับสวิตช์นะครับโดยใช้ฟังก์ชัน move then toggle ต่อไปเราจะให้ไบต์ทำการสลับสวิตช์ตัวที่2เราก็เรียกใช้ฟังก์ชัน move then toggle แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับหรือใครต้องการให้ไบต์กลับมาอยู่ที่จุดเริ่มต้นเหมือนเดิมก็สามารถเพิ่มฟังก์ชัน turn around แล้วก็ฟังก์ชัน move for เพื่อจะให้ไบต์กลับมาที่จุดเริ่มต้นเหมือนเดิมก็ได้นะครับจากนั้นเราลองรันโค้ดกันนะครับ
บลงไปแล้วนะครับสำหรับหัวข้อ Treasure Hunt การเขียนโปรแกรมไม่ยากเลยใช่ไหมครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับใครที่มีความคิดเห็นหรือข้อแนะนำสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ